ซื้อของกันนะคะเราจะไปช้อปปิ้งที่อีเกียกันแล้วเราก็จะตามไปดูอะไรนะอุปกรณ์แคมปิ้งเห็นว่าอยู่แถวๆตรงนั้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูนะในคลิปพร้อมไปกันเลยเสิร์ฟเหมือนร้านอาหารในเกาหลีเลยนะฮะกิมจิเติมได้ไหมครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมนะคะ เติมเทียมได้ตลอดอารมณ์อะไร เหมือน นะ เดอะบิบิมบับ นี่ไงตัวเนี้ย ไม่บิมเนี่ยมันแปลว่าอะไร บิบิมอ่ะเป็นเครื่องอ่ะมันมีถามแบบแปลว่าข้าวแต่บิบิมอ่ะมันหาให้ ก็เนี่ยแหละลูกมีคิดว่าอันเนี้ย บับก็ ก็ คื คือ ออันนั้นแหละแต่ว่ามันจะ BAB นี่คือผับคือข้าว แป้งต๊อกนุ่มมากอ่ะ เมื่อวานไม่ได้กินไส้กรอกมีก็ซื้อต๊อกเขาเลยก็หยิบกิน ไม่อยาก เล กินอาหารเกาหลีคือต๊อกไม่ไส้กรอกต๊อกโกกีที่ในแล้วก็อยากกินต๊อกโกกีบิมก็ บิมมันแปลว่าอะไร บิบิมแปลว่ายำหรือว่าคลุกเขา อ๋อเอาข้าวมายำก็คือขายข้าวยำหน้านู่นนี่นั่นอย่างนี้โอเค ข้าวผัดเนื้อของใครนะของหนูใช่ไหม อร่อยอยู่ ของลุงมันซุปเนื้อใช่ไหมลูกไม่ใช่ของลุงหนุ่มอ่ะที่สั่งซุปเนื้อ ข้าวเจ้ามันยิ้มมันคืออะไร มันซุปเนื้ ยู อ เกจังชุดเนื้อ สุดเนื้อ ฉุยๆเลยอ่ะ ฉันสั่งข้าวสวยกินกับไก่ไก่ ร้านข้าวหน้าข้าวหน้านู่นนี่นั่น ลงหน้าของนี่ก็มือ นี่นั่นนี่นั่น ไก่ทู เนื้ออะไรไม่รู้ใช่ไหม เนื้อสด อ๋อ เอง อันนี้ช เนื้อ อบ เนื้ออะไรรู้ไหม เนื้ออะไร เนื้อสดอะไรเนื้อเจจัง เอ่อทางนี้ค่ะทางนี้ที่รบกวนนิดนึง คือจะเรียกอีกทีก็เรียกไม่ถูกต้องให้ลูกบอก หยุดเดียวจังก็ ยูเกจังเคยไปกินเหมือนหนึ่งที่ปูซานนะเรียกชื่อไม่ถูกโอ้ ที่ที่ฉันทำเรื่องเก่งอ่ะที่ปูซานอ่ะ
หวังว่ามันจะอร่อยเหมือน แล้ ผู้ ว สาน ที่ป้านั้นก็แบบว่าเหมือนเอาฟองน้ำแบบพิเศษอะไรไม่รู้มาปั่นให้น้ำโจ้เป็นฟองน้ำของเขาอะที่แบบ ซุป เหมือนกับฉันบอกว่าเนี่ยแบบอาจุม่าเกงเลยขอน้ำหน่อยเขาแบบไม่ให้น้ำเขาอย่างนึงปัดให้แล้วมันก็แบบออกดีว่ะตรงนั้นแต่เกงขาวๆอะน้ำแกงก็แบบชุ่มเนื้อแกงชุ่ม ตรงที่ฝนตกอะเหรอแล้วเราก็กินร้านนั้นไง ถ้าลองชิมแล้วรสชาติเหมือนกัน จำรสชาติที่ปูซานได้ไหม โอ้เด้งไงลูกอ่ะ กลิ่นแต่รู้ว่ากลิ่นนั้นก็ไม่เหมือนแล้ว ไก่ หอยป้านั่นเกาหลีแท้ไงลองรับประทานค่ะ อันนี้ก็แซ่บขึ้นน่าจะปรับ นี่น่าจะสั่งให้เข้ากับ ปรับให้เข้ากับคนไทย Life can get busy, life can get tough. Hold on to me, baby. I know we'll have enough love to fill us up if we keep on doing all the little stuff like kissing in the kitchen,
จริง ซื้อเลย เดินดูดิรองเท้าสองสูงเนี่ยโคตรชอบเลย140อะไรวะวิ่งเทรลไม่ได้วิ่งนะจ๊ะ ลุงก็ไปหยิบทำเป็น ใช่ ราคาเดียวกันเลยสถานีรถไฟ2 กิโลno no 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 ลุงยิ่งจะชอบเป็นสีชมพูพิเศษค่ะ no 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 no